ทะเลสาบแห่งหนึ่งที่ดูนิ่งจนเหมือนไม่มีอะไรแต่ครั้งหนึ่งมันเคยฆ่าคนทั้งหมู่บ้านในคืนเดียวทะเลสาบนายสในแคเมรูนผิวน้ำของมันดูสงบเหมือนทะเลสาบทั่วไปแต่ลึกลงไปข้างใต้มีแก๊สจำนวนมหาศาลถูกกักไว้ตอนแรกไม่มีใครรู้ว่ามันอันตรายเพราะน้ำไม่ได้เดือดไม่มีควันไม่มีสัญญาณเตือนจนกระทั่งคืนหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมหาศาลพุ่งออกจากทะเลสาบไหลลงมาตามพื้นดินเหมือนหมอกที่มองไม่เห็นและแทนที่อากาศที่คนใช้หายใจที่น่ากลัวคือมันไม่ได้ระเบิดเสียงดังมันแค่เงียบพอให้ทั้งหมู่บ้านไม่มีโอกาสรู้ตัว